นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องที่มีการกราดยิงกันในเมืองมอสโกอะค่ะแล้วทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่บอกว่าทางรัฐอิสลามเองก็ออกมาบอกว่าจะเป็นคนรับผิดชอบกับเรื่องนี้คือเหมือนพยายามที่จะบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนกระทำแต่ทีนี้อะค่ะคือทางรัสเซียก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องที่เชื่อมโยงไปถึงยูเครนนะซึ่งรวมถึงตัวมือปืนต่างๆที่ตอนแรกทางยูเครนบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแต่รัสเซียก็บอกเนี่ยแต่ฉันพบว่ามันมีเส้นทางที่จะพยายามหลบหนีและเหมือนว่าจะไปทางยูเครนด้วยซึ่งล่าสุดค่ะรัสเซียได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าพบหลักฐานจากเหตุกราดยิงนี้มีความเชื่อมโยงกับยูเครนนะคะแต่สหรัฐออกมาสวนกลับทันทีว่าไร้สาระค่ะโดยที่นางสเวตลานาเพรเทนโกโฆษกคณะกรรมการสอบสวนรัสเซียออกแถลงการเกี่ยวกับการสอบสวนเหตุกราดยิงที่ในกรุงมอสโกนะคะโดยที่บอกว่าจากการทำงานร่วมกับผู้ก่อการร้ายที่ถูกควบคุมตัวไว้และการตรวจสอบอุปกรณ์ทางเทคนิคที่ยึดมาจากพวกเขารวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินทำให้พบกับหลักฐานของการเชื่อมโยงกับกลุ่มชาตินิยมยูเครนการสอบสวนได้ยืนยันข้อมูลที่ผู้ก่อการร้ายได้รับเงินจำนวนมากจากยูเครนด้วยนะคะโดยระบุว่าเป็นสกุลเงินดิจิทัลและเงินดังกล่าวนี้ถูกใช้เพื่อเตรียมการก่อการอาชญากรรมซึ่งได้มีการควบคุมตัวได้อีก1 รายแล้วด้วยโดยมีส่วนเกี่ยวข้องกับห่วงโซ่การเงินของผู้ก่อการร้ายซึ่งตอนนี้ทางหน่วยสืบสวนก็จะร้องขอต่อศาลให้ควบคุมตัวเขาต่อไปนะคะแต่แน่นอนว่าพอมีการเปิดเผยออกมาแบบนี้ค่ะทางฝั่งของสหรัฐโดยนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวสหรัฐออกมาสวนกลับถึงแถลงการนี้ทันทีเลยนะคะบอกว่าข้อกล่าวหาของรัสเซียนี้เป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อกลุ่ม IS เป็นกลุ่มผู้รับผิดชอบต่อการโจมตีแต่เพียงผู้เดียวและในความเป็นจริงสหรัฐได้พยายามช่วยป้องกันการโจมตีของผู้ก่อการร้ายแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียก็รู้เรื่องนี้ดีด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการเตือนอย่างจริงจังเหมือนว่าทางกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐที่อยู่ในรัสเซียค่ะเหมือนว่าออกมาเตือนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเหตุก่อการร้ายนะจากการข่าวให้มีการระมัดระวังแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนในที่พลุกพล่านแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนว่าตอนแรกบอกว่าจะมีการระมัดระวังไปแค่ในช่วงประมาณ 2-3 วันนั้นแต่หลังจากนั้นผ่านไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เกิดเหตุขึ้นมานะคะก็เลยกลายเป็นว่าทางสหรัฐเองก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเตือนไปแล้วแต่เหมือนว่าไม่เชื่อกันเองอะค่ะซึ่งเรื่องการเตือนนะคะของทางสหรัฐที่บอกว่ามีการส่งสัญญาณให้รัสเซียทราบก่อนหน้านี้นิวยอร์กไทมส์ค่ะสื่อดังของสหรัฐก็ได้ออกมาระบุนะคะว่าการขาดความไว้วางใจระหว่างสหรัฐและรัสเซียทำให้สหรัฐไม่สามารถแบ่งปันข่าวกรองทั้งหมดที่ครอบครองอยู่เกี่ยวกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่จะเกิดขึ้นในรัสเซียโดยเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสถานทูตสหรัฐในรัสเซียออกคำเตือนแก่พลเมืองอเมริกันเกี่ยวกับการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงมีการส่งข้อความที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะไปยังเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของรัสเซียแบบแยกต่างหากด้วยแต่ด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นศัตรูกันระหว่างสหรัฐและรัสเซียทำให้เจ้าหน้าที่สหรัฐไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลใดๆเกี่ยวกับแผนการดังกล่าวได้เกินกว่าที่จำเป็นเพราะเกรงว่าทางการรัสเซียอาจเรียนรู้แหล่งที่มาหรือวิธีการของข่าวกรองได้ทั้งนี้สำหรับคำเตือนสาธารณะเมื่อวันที่ 7 มีนาคมสถานทูตสหรัฐได้ระบุถึงภัยคุกคามขั้นรุนแรงที่น่าจะเกิดขึ้นในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐเข้าใจผิดเรื่องจังหวะเวลาการโจมตีหรือกลุ่มหัวรุนแรงลงมือล่าช้าเพราะเห็นการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นขณะเดียวกันค่ะผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแห่งมหาวิทยาลัยเลบานอนดร.จามาล วาคิมก็ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ว่าต้องการให้รัสเซียค่ะขัดแย้งกับรัฐอิสลามหลังจากทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโดยดร.จามาลนะคะระบุบอกว่าได้แสดงความเห็นกับสำนักข่าวแทสของรัสเซียบอกว่าผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีที่โครคัสซิตี้ฮอลล์มีเป้าหมายที่ใหญ่นั่นก็คือการผลักดันให้เกิดช่องว่างระหว่างรัสเซียกับโลกอิสลามซึ่งแผนการที่ร้ายกาจนะคะก็คือระหว่างมีการหว่านความเกลียดชังทางศาสนาในรัสเซียเพื่อพยายามทำให้สถานการณ์ภายในรัสเซียนั้นไม่มั่นคงว่าคิมระบุต่อค่ะว่าก็มีคำถามนะคะว่าทำไมไอซิสจึงต้องมีการจัดการก่อการร้ายขนาดใหญ่ในรัสเซียท่ามกลาง
ความขัดแย้งในฉนวนกาซาและเหตุใดผู้ก่อการร้ายจึงไม่ก่อวินาศกรรมต่ออิสราเอลหรือฐานทัพของสหรัฐเลยซึ่งก็มีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นว่ากลุ่มชาติตะวันตกรู้สึกหงุดหงิดกับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นของรัสเซียกับรัฐอาหรับและรัฐอิสลามรวมถึงมีความเห็นตรงกันนะคะต่อนโยบายของรัสเซียในการกำหนดระเบียบโลกที่มีหลายขั้วอย่างยุติธรรมซึ่งก็ทำให้สหรัฐอาณาจักรฝรั่งเศสพร้อมที่จะใช้วิธีการต่างๆที่จำเป็นเพื่อหยุดสิ่งนี้ไม่ให้เกิดขึ้นค่ะซึ่งจากคำพูดของผู้เชี่ยวชาญที่ออกมาระบุนะคะว่าการที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับรัฐอิสลามได้รัสเซียออกมารายงานในช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชมบอกว่าทางการรัสเซียได้มีการส่งฝูงรบนะคะเป็นฝูงเรือรบรัสเซียจากกองเรือแปซิฟิกรัสเซียข้ามเข้าสู่ช่องแคบบับเอลมันดับค่ะแล้วก็แล่นเข้าสู่ทะเลแดงแล้วนะคะโดยกำลังเดินทางเข้าสู่พื้นที่ทางทะเลที่ทางกลุ่มฮูตีจากเยเมนมักจะก่อเหตุโจมตีเรือพาณิชย์นะคะแต่ว่าตอนนี้ตรงบริเวณที่ไปเนี่ยคือตอนนั้นก็เต็มไปด้วยเรือรบจากชาติต่างๆแล้วนะคะนอกจากนี้ได้มีการอ้างอิงข้อมูลจากหน่วยบริการสื่อของกองเรือแปซิฟิกรัสเซียบอกว่าฝูงเรือรบที่ถูกส่งเข้าไปในทะเลแดงครั้งนี้ค่ะประกอบด้วยเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธวาริแอกและเรือฟริเกตมาร์เชลชาโปสนิคอฟโดยเรือฝูงนี้อยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายภายใต้กรอบงานทางทะเลระยะไกลแต่ก็มีข้อมูลอีกมุมหนึ่งจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะที่ออกมารายงานเหมือนกันว่าถึงแม้จะมีการส่งฝูงเรือรบรัสเซียออกไปก็จริงแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายของฝูงเรือดังกล่าวแล้วก็ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงที่รัสเซียต้องส่งเรือไปยังพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะคะแต่ว่าอีกสถานการณ์หนึ่งที่เกิดควบคู่กันไปนี่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนในบ้านเขาค่ะเพราะว่าคนขับรถโดยสารเกาหลีใต้ในกรุงโซลรวมตัวกันผละงานประท้วงค่าแรงที่มีการเจรจาแต่ว่าไม่เป็นผลแน่นอนว่าส่งผลกระทบนะคะต่อพลเมืองค่ะที่โดยสารทั้งในเส้นทางในเมืองและนอกเมืองมากกว่า10 ล้านคนการผละงานประท้วงครั้งใหญ่ของพนักงานขับรถโดยสารของเกาหลีใต้ครั้งนี้นับเป็นการประท้วงครั้งใหญ่แบบเต็มรูปแบบครั้งแรกในรอบ12 ปีเพราะตามปกติแล้วจะเป็นการประท้วงหยุดเดินรถเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆอย่างการประท้วงครั้งล่าสุดใช้เวลาเพียงแค่20 นาทีค่ะขณะที่การหยุดเดินรถครั้งนี้คาดว่าส่งผลกระทบรุนแรงในชั่วโมงเร่งด่วนกระทบผู้โดยสารในกรุงโซลกว่า9 ล้านคนและผู้โดยสารนอกเมืองอีกเกือบ1 ล้านคนซึ่งส่วนใหญ่ไม่ทราบล่วงหน้าว่าจะมีการผละงานประท้วงเนื่องจากการเจรจาเพิ่งล้มเหลวในช่วงรุ่งสางของวันนี้ด้านหน่วยงานการเดินรถในกรุงโซลจะขยายเวลาการให้บริการการเดินรถไฟออกไปรวมทั้งเพิ่มจำนวนขบวนรถเพื่อช่วยรองรับผู้โดยสารในเบื้องต้นก่อนขณะเดียวกันทางการท้องถิ่น25 เขตค่ะก็จะมีการเตรียมรถรับส่งระยะสั้นจำนวน480 คันเพื่อช่วยรับส่งผู้โดยสารไปยังสถานีรถไฟใต้ดินทั้งนี้การเจรจาระหว่างสหภาพแรงงานรถโดยสารของกรุงโซลซึ่งเป็นตัวแทนของพนักงานขับรถราว 97% ทั่วประเทศกับนายจ้างประสบความล้มเหลวเนื่องจากทางนายจ้างไม่สามารถยอมรับข้อเสนอที่เรียกร้องให้ปรับขึ้นค่าจ้างไปถึง 12.7%โดยการให้บริการรถโดยสารสาธารณะในเกาหลีใต้เป็นระบบกึ่งเอกชนโดยจะมีบริษัทเอกชนเข้ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ